นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction และผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการท่านซีรีส์เรื่อง Boys in Love นะครับเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก EP ที่ 11 ครับผมเรื่องราวกำลังน่ารักเลยนะครับผมแล้วก็จะจบแล้วด้วยนะ2 ตอนสุดท้ายแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า EP ที่ 11 นะครับผมเรื่องราวจะน่ารักขนาดไหนก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะฮะทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับผมกับ Boys in Love ครับผมเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรักครับผม EP 11 ไปเลยไอสัตว์ต้าเราแค่กลัวสุดท้ายแล้วเราจะเป็นแค่แฟนผู้ชายตอนม่อนในโรงเรียนชายล้วนอ่ะไม่ต้องกลัวนะคิม เรามั่นใจว่าเราไม่สับสนแน่นอน กูไม่ได้ทุนว่ะ คือมึงไม่ต้องทำเป็นโอเคก็ได้เว้ย เหมือนเป้าหมายที่กูมีมันหายไปหมดเลยอ่ะ ที่ผ่านมามึงเก่งมากเราเชน เราจะมาช่วยกันตามหาสิ่งที่มึงชอบจริงๆกันนะ วันนี้เหมือนตัวกิจเองก็จะได้ไปเรียนเมืองนอกซัมติงด้วยปะเมื่อวันจบการศึกษาใกล้เข้ามา ผมก็มีแต่ความรู้สึกกังวล ไม่ได้กังวลแค่เรื่องการหาที่เรียนต่อ แต่มันรวมไปถึงชีวิตหลังจากนั้นด้วย การจบม.ปลายไม่ใช่เส้นชัยของชีวิตวัยรุ่น แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ใครจะบอกได้ล่ะว่าอนาคตจะเป็นยังไง เราจะสอบติดไหมจะหาที่เรียนได้หรือเปล่า แล้วชีวิตของเราหลังจากนี้ล่ะ จะยากขึ้นกว่าเดิมไหม แต่ก็นั่นแหละ ในช่วงเวลาที่เปรียบได้กับรอยต่อของชีวิตมัธยมกับอนาคตที่เลือนลางนี้ เรามีทางเลือกอยู่2 ทาง นั่นก็คือกังวลกับอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นกับหรือจะมีความสุขอยู่กับปัจจุบันผมเลือกอย่างหลังผมเลือกที่จะมีความสุขกับช่วงเวลาสุดท้ายของการเป็นเด็กม.ปลายให้มากที่สุดเพื่อที่วันหนึ่งผมจะมองย้อนกลับมาผมจะได้ไม่รู้สึกเสียดายมันและนี่คือสิ่งเดียวที่เราทำได้คือการมีความสุขกับปัจจุบันเพื่อที่เราจะได้มีความหวังกับอนาคตโอ้โห
นี่มึงเขียนเองเลยเหรอวะ เปล่าอ่ะ มีคนส่งมาให้ตีพิมพ์ในหนังสือรุ่นอ่ะ กูก็นึกว่ามึงเขียนเองมึงอ่านซะขนาดเนี้ย เอ้ากูอ่านพวกกูชอบไม่ได้เหรอ แหมจำเท่เลยนะจำเท่เลยนะเมื่อกี้ เลยไปโอเพนเฮาส์ อะไรนะ อ้าวกลับมาแล้วเหรอครับ พาเด็กไปแข่งวิชาการเป็นไงบ้าง ชนะไหม ชนะสิ ตอนแรกผมก็กังวลนะว่าพอไม่มีเชนจะชนะหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วเราก็ชนะ แสดงว่าไม่ใช่เด็กหรอกที่เก่ง แต่เป็นผมต่างหากที่เก่ง ชมตัวเองแบบนี้อยากได้อะไรคะ อ๋อ ผมซื้อไว้นะครับกะว่าคุณพาเด็กไปแข่งเนี่ย ยังไงก็ชนะกลับมา คู่นี้มันได้อยู่นะคู่นี้มันหวานน่ารักอะ เรื่องเล็กน้อยเอง ถึงจะเรื่องเล็กน้อยเนี่ย แต่เราก็ทำให้พิเศษได้นะครับ แล้วนี่เราจะดื่มกันที่ไหนอะที่นี่มันที่โรงเรียนเลยนะ จะบ้าเหรอ ผมซื้อเอาไว้กะว่าจะไปเด็กกับคนที่ห้องน่ะ อ๋อ เออเมื่อเย็นผอท่านมาหาคุณด้วยนะครับ ฮะพอออกมาหาผมทำไมอะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ บอกแค่ว่าพรุ่งเนี้ยให้คุณไปพบเขาด้วย ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าแล้ว ผมจะโดนไล่ออกไหมอะ จะบ้าเหรอ คุณคิดอะไรแบบนั้นเนี่ย ผมเดี๋ยวผมสมัครงานใหม่เลยดีกว่า เขาไม่เคยเรียกผมพบเลยนะ เป็นคนโลกมาก นี่พ่อทำสุดฝีมือเลยนะ ค่ะพ่อเกลกลับบ้านทีไรนะ น้ำหนักขึ้นทุกที ดีแล้วแค่นี้ก็ผอมจะแย่แล้วลูก กิจเห็นแกบอกว่าจะเรียนแอนิเมชันนี่คิดจริงจังแล้วใช่ปะเนี่ย ทำไมอ่ะ มีเรื่องแล้วฉันว่าพี่พาไปเรียนเมืองนอกแน่เลย อาร์ตคอลเลจที่อเมริกาน่ะเหรอ พี่เกลบอกว่าเขาไม่ยาก ไปเรียนเอาพื้นฐานนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวค่อยหาทางสมัครเข้ามหาลัยต่ออีกที ก็ดีเลยดิ ถ้ามึงอยากเรียนจริง ๆ ไปอยู่ที่นู่นก็น่าจะหาโอกาสได้ดีกว่าเรียนที่นี่ป่ะ ก็เจ๋งยังไงวันหนึ่งก็ต้องไปเรียนที่นู่นอยู่แล้วอะถ้าจะเรียนด้านนี้นะ มึงว่ากูควรลองสมัครดูไหม ควรดิ ทำไมจะไม่ควรล่ะ โอ้ยเพื่อนไม่อยากเชื่อเลยนะว่ามหาลัยนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นที่ที่เด็กส่วนใหญ่จะมาเรียนแล้ว ก็ยังมีโรงอาหารที่มีอาหารอร่อยมากมายด้วย ก็จะมีไก่ทอดที่คณะนิติ แล้วก็มีน้ำผลไม้ปั่นที่คณะนิเทศ แล้วก็มีซูชิที่คณะแพทย์ แล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะไปลองกินยำลูกชิ้นที่คณะอักษรพร้อมยังครับม่อน นี่ม่อนเป็นไรเหรอ ร้อนหรือเปล่า คิม เรามาที่นี่เพื่อที่จะดูคณะที่เราจะเข้าเรียนไม่ใช่หรอ ก็เดินดูอยู่ไง เดินไปคิดไป
ก็จะเปรียบเทียบได้ว่า โรงอาหารที่ไหนอร่อยสุด แต่นั่นก็เป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เหรอ เราจะเรียนอย่างมีความสุขได้ไง ถ้าเกิดว่าคณะที่เราเลือกโรงอาหารไม่อร่อยอ่ะ จริงปะเฮ้ย นั่นมันรถลุงขายผลไม้ในตำนานนี่นะลุงครับลุงครับ มีความสุขกับทุกอย่างจริงๆหนูเนี่ย แต่ไม่ใช่ความสุขกับเรื่องสิ่งอนาคตเลยความการเรียนของตัวเองเลย อันนี้เป็นผลงานของพี่ที่พี่ทำไว้ตอนปี 2เป็นแบบช่วงกำลังทดลองค่ะตอนนี้พี่กำลัง อะไรอ่ะเปล่า ก็ถ้าย้อนกลับไปวันแรกที่กูติวให้มึงอ่ะ แล้วตัวกูตอนเนี้ย ย้อนกลับไปบอกตัวกูตอนนั้นว่า อีกไม่ถึงปี มึงจะกลายเป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิตชัดเจนกว่ากู กูนึกไม่ออกเลยว่ากูจะเชื่อลงไปได้ไง แล้วกูก็เห็นภาพแล้วนะว่า กูนั่งอยู่ในโรงหนัง ดูแอนิเมชันดีๆเรื่องหนึ่งแล้วก็เห็นชื่อของมึงในเครดิตอ่ะ มึงหมายถึง เรานั่งดูข้างกันใช่ปะ เอ้ย มีเทสว่ะ ใช่หรือเปล่าภาพหนูไม่มีเขาแล้วใช่ไหมในหัว เอาจริงๆที่นี่ก็น่าเรียนเหมือนกันนะ กูว่ากูจะเรียนที่นี่แหละ เดี๋ยว มึงจะเรียนที่นี่เหรอ ทำไมวะ หรือว่ามึงคิดว่ากูจะสอบไม่ติด ไม่เป็นไร ปีเนี้ยกูจะตั้งใจติว ถ้ากูสอบปีนี้ไม่ติด ปีหน้ากูก็จะกลับมาสอบใหม่ แต่ มึงก็ควรลองยื่นใบสมัครอาร์ตคอลเลจที่พี่เกลแนะนำมึงก่อนนะ เรื่องระยะทายแหละ อืม เด็กๆวัยรุ่นเนาะ เหมือนไปไล่เขาให้ไปเรียนที่อื่น ไม่ยอมบอกว่าอยากอยู่ด้วย เขายังแสดงถึงการอยากอยู่ด้วยที่กับเธอที่นี่เลยทำไมเธอถึงไม่อยากแสดงว่าเธออยากอยู่กับเขาเหมือนกัน เนี่ยน้องเชนก็เป็นคนคิดเยอะอะแล้วก็อยากจะให้เขาได้ไปเจอทางดีๆ ไม่มีเขาในหัวแล้วตอนเนี้ยโมแต่ว่าเขาจะสำเร็จกว่าเรา มึงอยากจะเข้าสาขาไหนวะ กูจะไปรู้ไหมล่ะ เอ้า นิเทศศาสต ก็ ร์ มึงพูดว่ามึงอยากเข้านิเทศ แต่มึงไม่รู้เลยนะมึงอยากเข้าสาขาไหน จริงๆ คือมึงไม่รู้ใช่ไหมว่านิเทศเขาเรียนอะไรกันบ้างเนี่ย มึงไม่ต้องยุ่งกับกูได้ปะมึงกับคณะวิทย์กีฬาของมึงโน่นไป กูไม่อยากเข้าวิทย์กีฬาแล้วอะทำไมแล้วมึงอยากจะเข้านิเทศเหรอทำไมคณะนี้พ่อมึงก่อตั้งเหรอ มึงถึงจะห้ามคนอื่นไม่ให้เข้าเนี่ย กูไม่ได้ห้ามคนอื่น กูห้ามมึงเว้ย กูก็อยากเรียนของกูก่อนทำไมมึงต้องทำอะไรตามกูด้วยวะ กูไม่ได้ตามมึง อาจารย์เนี่ยมึงตามแล้ว มึงจะเข้าไปดูงานข้างใน มึงอยู่นิ่งๆกูเห็นแล้ว มึงรอให้กูเดินเข้าไปก่อนดิ โอเคเปล่า จัมโม่จัมโม่ โคตรไร้สาระเลย มึงจะแข่งเดินกับกูใช่ไหม สวัสดีครับน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สาขาประชาสัมพันธ์หรือว่า PR ของเรานั่นเองนะครับ น้องจะได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง เป็นไงการเจอของจัมโม่กับทบฟ การคิดวิเคราะห์วางแผนการประชาสัมพันธ์การพูดในที่สาธารณะและหากน้อง ๆ กังวลว่าจะจบไปไม่มีงานทำสาขาของเราเนี่ยมีความต้องการในตลาดแรงงานที่สูงมากไม่ว่าจะรัฐหรือเอกชนนั่นเองนะครับ ใช่ค่ะม้าเหลืองนะว่าเลยนะเขานะคะสวยมาก
ช่ตัวเราหรอกศิลปะการแสดงนั้นไม่น่าใช่ สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับน้องๆนะคะ เข้าสู่สตูดิโอถ่ายทำรายการค่ะ มีใครสนใจอยากจะเป็นพิธีกรไหม มีไหมเอ่ย มาลองเป็นพิธีกรกัน มาสิเท่าไหร่นะนี่ไงเราได้แล้ว สวัสดีค่ะพิธีการเป็นพิธีกรเนี่ยน้องๆเนี่ย โอ้โหเนี่ยเขาไปเซตติ้งฉากใหญ่อยู่นะเนี่ย ตัวเนาะ แล้วทีนี้น้องอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะต้องมองกล้องไหนล่ะมันถ่ายทำถูกไหม ให้มองกล้องที่ แต่อาจจะไม่ใช่มหาลัยจริงๆก็ได้แต่ใช้กล้องถ่าย แต่จะมหาลัยก็ได้นะ เอามหาลัยก็ได้เป็นไปได้ มหาลัยอะไรไม่แน่ใจมหาลัยอะไร น้องโทษทีนะน้อง น้องอยากเรียนฟิล์มใช่ปะน้องอยากเห็นกองถ่ายหนังสั้นของพี่ปะงั้นน้องช่วยเป็นเอ็กซ์ตร้าวิชากำกับของพี่หน่อยดิ พอดีคนที่พี่นัดไว้มันเบี้ยว เอางี้ ถ้าน้องเรียนที่นี่นะ น้องอยากให้พี่ช่วยอะไร พี่ช่วยหมดเลย โอเคนะ ขอแบบหล่อๆมุมหล่อๆมองตาหวานซึ้งหลงเสน่ห์นะ มา ได้นะ มา extra มึง เนี่ยถ่ายตาให้มึงได้แล้ว หน้าแม่งมึนๆแบบที่มึงอยากได้เลย ถ่ายซะ เดี๋ยวแสงหมด โทษทีว่ะ พอดีบทนั้นกูเล่นเองไปละ กูฝากน้องด้วยนะพอดีกูรีบ เอาไว้นี่กูวิสาห์วิ่งหามาน้อง มา งั้นเดี๋ยว สาวกล้องมา พี่ไม่กลัวละ สาวกล้องสปีดมาปิดแล้วนะแอ อี น พี่ทิ้ง แอคชั่น ดี อย่างงั้นมองหน้ากันมือขึ้นมาค่อยๆ เข้าหน้าเข้าใกล้กัน รูปผม อย่างนั้นพี่คัดสเลดเข้าเลยสเลดเว้ยสเลดอยู่ไหนวะโทษมา4-5 คัด 3 เทค 28เอ้ย อยากลองตีสเลดเหรอ มากล้องเข้าแคบเลยมา ก็ลงมาซีน8 คัน 1 เทค 3 ถอยไปอยู่ข้างหลัง น้องเลขซีนเขียนเลขซีนให้ลูก ซีนอะไรอะพี่ 33 ซีน 13 คัด 1 เทค 2 ไป ซีน 15 คัด 1 เทค 1 ฮัน ซีน 16 คัด 1 เทค 1 ต่อเลยขออีกเทค 1 ซีน 17 คัด 1 เทค 1 คัดเลยนี่ได้คัด อนาคตคอมอาร์ตได้ละไอคนนี้ไม่ได้เลย อยากเรียนแต่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ต้องถามก่อนว่าอยากเป็นอะไร อยากทำอะไร ชอบถนัดชอบแบบไหน ชอบเรื่องอะไรถึงจะบอกได้ ถึงจริงเราไม่เหมาะขนาดนี้วะ หันไปเจออะไรอีกรวมศิษย์เก่าคนดัง เอาล่ะ ครูแทนมาถึงแล้ว งั้นเราเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะ คือเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ ผมสาบานด้วยเกียรติของครูคณิตศาสตร์เลยนะครับ ว่าช่วงเนี้ยผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับ คือผมแค่อยากจะเรียกครูแทนมาเพื่อจะมาถามว่า ครูจะเลี้ยงอะไรผมดีนะครับ อะไรนะครับ ก็เลี้ยงฉลองเลื่อนตำแหน่งครูไงล่ะครับ จะเลี้ยงอะไรผมดี กินพิซซ่าดีหรือว่าจะกินหมูกระทะดี เลี้ยงฉลองเลื่อนตำแหน่ง คือยังไงนะครับ จริงจังหน่อยนะคะท่านผอ. โอเคครับ
คืออย่างที่ครูแทนทราบว่าครูกำธรหัวหน้าภาคคณิตของเราเนี่ยนะครับ เขาจะย้ายไปอยู่โรงเรียนใหม่เทอมหน้า หมายความว่าไงครับ ก็หมายความว่าถึงเวลาแล้วที่ครูแทนจะย้ายออกจากห้องพัสดุแล้วไง ยินดีด้วยนะจ๊ะกับโต๊ะทำงานใหม่ในห้องพักหมวดคณิตศาสตร์ จริงเหรอครับ เหมือนฝันเลยอ่ะ ผมรอตั้ง2 ปีครึ่งแล้วอ่ะ ผมนึกว่าผมจะต้องรอถึงชาติหน้าเลยอะครับ ว่าแต่ใครจะเป็นหัวหน้าครูหมวดคณิตศาสตร์คนใหม่แทนล่ะครับ นี่เธอฟังที่ผอพูดไม่เข้าใจเหรอครูแทน ก็เธอไงแล้ว โต๊ะทำงานใหม่ที่ครูแทนต้องไปนั่งน่ะก็คือโต๊ะหัวหน้าครูหมวดคณิตศาสตร์ไง Congratulation ครูแทน ทุกคนครับ ทุกคนหยุดก่อนครับ ผมอยากรู้ว่าทำไมผมถึงได้เป็นหัวหน้าครูหมวดคณิตศาสตร์นะครับคือผมยังเด็กอยู่อะครับ คืออ๋อตายแล้ว คือไม่ได้เขียนสคริปต์เอาไว้ด้วยสิ ก็คือท่านผอเห็นว่าครูแทนน่ะเป็นคนที่มีความสามารถที่สำคัญน่ะเป็นคนรุ่นใหม่ด้วย การที่เราได้คนรุ่นใหม่มีความสามารถมาเป็นผู้บริหาร ก็จะทำให้โรงเรียนของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไง แล้วก็จะเป็นกระแสบวกในการ PR ด้วยนะเราเขียนลงไปในแฟนเพจดีไหมว่า เป็นครูหัวหน้าหมวดที่อายุน้อยที่สุด สนใจแต่งาน PR พอ ผมขอบคุณผอจริง ๆ นะครับ ที่พิจารณาเลื่อนขั้นให้ผมเป็นหัวหน้าหมวดครูคณิตศาสตร์ แต่ผมอ่ะมีความสุขกับการที่ได้เป็นครูธรรมดายังไม่อยากเลื่อนขั้นหรอกครับ ถ้าครูยืนยันตามนั้นนะ แล้วผมยังได้โต๊ะที่ห้องคณิตศาสตร์อยู่หรือเปล่าครับ ฉันอยากได้แค่โต๊ะ ฉันไม่อยากได้ตำแหน่ง น่ารักว่ะ ถ้าไม่เล่นขั้นก็ไม่ได้โต๊ะ พร้อมอะไรก็บอกนะ จะได้คุย คุณอยากให้ผมรับตำแหน่งเหรอครับ อยากไม่อยากอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับผมหรอกครับ แต่ผมแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงไปเซตโอกาสตัวเอง ถูก มันเมื่อโอกาสมาแล้วไม่ลองสักครั้งหนึ่งก่อนว่าทำได้ ก็ ไม่ได้ ไม่รู้ดิ พอเลื่อนตำแหน่งแล้วอ่ะ ก็ต้องรับผิดชอบงานมากขึ้น พวกความคิดเจน ปวด แซด หัวมากขึ้น แล้วผมจะมีความสุขเหรอครับ แล้วที่คุณอยู่ห้องเนี้ย คุณมีความสุขเหรอ อุ๊ย แรงอ่ะ ก็มีความสุขเพราะอยู่กับคุณ ผมก็มีความสุขดีนี่ นั่นมันเพราะผม ไม่ใช่เพราะห้อง ใช่ไหมล่ะ มันก็ใช่อ่ะ ทำไมอ่ะ ผมจะเป็นแค่ครูตัวเล็กๆ แล้วได้ห้องทำงานดีๆ สักห้องเลยไม่ได้หรอ ผมจะต้องยอมเลื่อนตำแหน่ง ทำงานหนักขึ้น เพื่อที่จะได้หลุดพ้นห้องที่มันสภาพแย่ๆแบบนี้หรอ ผม
ผมไม่มีช้อยอื่นให้เลือกเลยล่ะครับ ปัญหาคือแค่อยากได้ห้องใหม่โถ่เอ็นดู เดี๋ยวปัญหาตัวแก้ด้วยการเลื่อนขั้นฉันแค่อยากได้ห้องใหม่โดยฉันไม่อยากเลื่อนขั้นเอาสิอ่ะผมเข้าใจคุณนะ มึงมาดิวะโดนกู แล้วเรื่องที่จะสมัครอาร์ตคอลเลจที่อเมริกาไปถึงไหนแล้วอะ พี่เกลน่าจะสมัครให้ไปแล้วอะ เราต้องมีสอบไหม ไม่แน่ใจอะน่าจะแค่ยื่นพอร์ตกับสัมภาษณ์นะ เราต้องสัมภาษณ์เมื่อไหร่ ต้องบินไปเลยป่ะ ไม่รู้ว่า โอ้ ตายแล้วเนี่ย เอ้า คิม ดูเสร็จแล้วเหรอ เดินเกือบจะทุกคณะแล้ว พอโคตรเหนื่อยอะแล้วนี่ม่อนเอาน้ำอะไรไหม เดี๋ยวเราไปสั่งให้ ไม่เป็นไร คิมสั่งเถอะ โอเค เราเปิดกับตา ไอ้เปอร์เห็นมันบอกว่ามันกำลังถ่ายหนังสั้นอยู่ ส่วนไอ้ต้ามันยังไม่ยอมตอบแชทเลย แต่มันน่าจะอยู่ด้วยกันแหละมั้ง สรุปสองคนนั้นจะเรียนนิเทศด้วยกันเหรอ ไอ้ต้าใช่ แต่ไอ้เปอร์นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เห็นมันเคยพูดอยู่นะว่ามันไม่อยากเข้าวิทย์กีฬา ก็ดีนะ อย่างน้อยสองคนนั้นก็ชัดเจน คนหนึ่งชัดว่าจะเรียนอะไร อีกคนก็ชัดเจนว่าจะไม่เรียนอะไร ส่วนแฟนเราไม่ชัดเลยสักอย่าง เราเป็นห่วงคิมอะจนป่านนี้คิมยังไม่รู้เลยว่าจะเรียนอะไรกันแน่ ไอ้คิมอะนะ ใช่ วันนี้เราพยายามพาคิมเดินไปดูทุกคณะแล้ว แต่เหมือนเขาไม่สนใจอะไรเลยอะ ก็เช่นเดียวกับเชนคือเก่งทุกอย่างจนไม่รู้จะเรียนอะไรเหมือนกัน มีเพื่อน ไอ้คิมมันติดสอบตรงคณะวิศวะที่เชียงใหม่แล้วนะ อ๋อ ความลับที่ไม่ยอม นี่มันบอกว่ามันอยากไปที่นั่นด้วย นี่มันไม่ได้บอกม่อนเหรอ เปล่า หนูดูดน้ำเป็นลูกเหมือนเดิม น้ำมาแล้วครับคุยอะไรกันอะ พี่กิตกูว่ากูอยากลองไปดูคณะอื่นเพิ่มเติมหน่อยอะ หนีเถอะหนี ไปกันเลยไหม เดี๋ยวงานเลิกแล้วอะ มึงไม่ได้จะเข้าคณะวิทย์เหรอวะ ไปกันเถอะผมว่าคู่นั้นจะทะเลาะกันปะ ให้มันทะเลาะกันบ้างก็ดี มีอะไรจะได้เคลียร์กันไป มึงหมายถึงคู่นั้นใช่ไหม แล้วตกลงเรื่องสมัครอาร์ตคอลเลจอะจะเอายังไง เอาไง หมายความว่าอะไรวะ นี่มึงช่วยจริงจังหน่อยได้ไหม ทำไมกูถามอะไรก็จะตอบไม่รู้ เป็นไรอ่ะ ก็เขาไม่อยากสนใจเรื่องนั้นไงเขาอยากสนใจเธอ มึงต้องจริงจังขนาดนี้วะ เขาคิดคนละแบบไม่เหมือนยูว่าคนมันต่างกันจริงๆสองคนนะ โอเค พี่เกลส่งใบสมัครมาให้กูตั้งแต่2 วันก่อน ไม่มีสอบ แค่ยื่นผลการเรียนแล้วก็สัมภาษณ์ออนไลน์
แล้วทำไมมึงไม่ตอบให้ชัดเจนแบบนี้ตั้งแต่แรก ต้องทำให้กูหงุดหงิดก่อนทำไม ก็กูไม่รู้ว่ากูควรไปดีไหมอ่ะ ก็เอาให้มันติดก่อนไหม แล้วค่อยคิด แล้วถ้ามันติดขึ้นมา คือมันไม่ได้เข้ายากขนาดนั้นเว้ย พี่เกลเขาก็ส่งกูไปเรียนค่าเวลา เพื่อที่กูจะได้เอาเวลามาทำพอร์ต ไปยื่นยูดังๆอ่ะ นี่มึงไม่อยากเรียนที่นั่นเหรอ ก็อยากแหละ แต่ก็อยากอยู่ข้างยู แต่คือ อืม กูไม่รู้ว่ากูควรไปดีไหมอ่ะ เพราะว่า กูไม่เคยอยู่ไกลบ้าน อืม กูไม่เคยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ภาษาอังกฤษกูก็ไม่ได้ดี แล้วถ้าสมมติว่ากูไม่ติดมหาลัยอื่นขึ้นมา กูก็จะเคว้งอยู่แบบนั้นอ่ะนะ เขาก็มีความกลัวของเขาเหมือนกัน ในรูปแบบหนึ่ง แล้วไหนจะ ไม่ได้อยู่กับเธอ เรื่องของเราอีกอะ มาเหตุผล ประโยคสุดท้ายเหตุผลสำคัญเสมอ มึงอย่าเพิ่งคิดไปไกลขนาดนั้นดิข้อสอบอ่ะ เขาต้องไล่ทำไปทีละข้อนะ จะทำพร้อมกันทั้งหมดไม่ได้หรอก ตอนเนี้ย เอาแค่เรื่องสมัครเรียนก่อน แล้วหลังจากนั้นอ่ะ ค่อยว่ากันนะ นี่จะมีแฟนดีมันก็อย่างเนี้ยล่ะ บางครั้งเราเอาปัญหามารวมกันในเวลาเดียวแล้วทำให้เราคิดไม่ออก มันต้องไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง ทำไมมีเธอฉันคงไม่เข้าใจ กลับมาตึงคู่นี้ ได้ที่เรียนแล้วทำไมไม่บอกอ่ะ ไหนบอกว่ามีอะไรเราจะพูดกันตรงๆไง ก็เราไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะ ว่าสุดท้ายเราต้องเรียนกันคนละที่แล้วก็ไกลกันคนละจังหวัดด้วย ไม่รู้จะบอกยังไง ก็เลยเลือกที่จะโกหกเราเหรอ เราขอโทษ ไม่มีเยื่อใยด้วย ตั้งแต่ EP ก่อนแล้วไงว่าให้พูดกันตรงๆ ก็ไม่ยอมพูดกันตรงๆ มาให้แม่ช่วยบรีฟหน่อย อารมณ์ไม่อยู่กับตัวอยู่ตอนนี้ อ้าว ทำไมกลับมาไวจังล่ะไหนบอกจะกลับค่ำๆมีอะไรหรือเปล่า คิมติดคณะวิศวะที่เชียงใหม่ แต่เขาไม่ยอมบอกม่อนมันเหมือนแบบ
เขาอาจจะคิดว่าอนาคตของเขา ไม่ต้องมีม่อนอยู่ด้วยก็ได้ ไม่เป็นไรนะลูก คิดเป็นคนละแบบ คล้ายๆคู่เชนกิจเหมือนกัน ที่เหมือนกับว่าทำไมเธอต้องไล่ฉันไปอยู่เมืองนอกอย่างเงี้ย เธอไม่อยากมีฉันอยู่ในชีวิตหรออะไรเงี้ยเนี่ยพอเรามีความรักเข้ามาบางทีมันมีคอนดิชันในการตัดสินใจเนาะว่าทำอะไรไม่ทำอะไร การทำอะไรบางอย่างที่คิดว่าเพื่อจะแคร์อีกคนนึงก็อาจจะกลายเป็นการทำร้ายอีกคนไม่รู้ตัวก็ได้อ่ะหนูต้าหนูจะได้ยังลูก กูนึกว่ามึงกลับไปแล้วเนี่ย กูจะรีบกลับทำไมอ่ะ นี่มันคณะของกูนะเว้ย มึงอ่ะ ไปหาที่เรียนที่อื่นเลย ไม่อ่ะ เมื่อกี้กูไปช่วยพี่เขาถ่ายหนังมา ตอนนี้กูรู้ทางของกูแล้ว กูจะเรียนที่นี่เหมือนกัน รุ่นพี่เขาให้ใช้มึงฟรีรู้ตัวปะ แต่อย่างน้อยกูก็รู้นะว่ากูชอบอะไร มึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงต้องการอะไรจากคณะนี้กันแน่อ่ะ กูพูดแรงไปเหรอ เปล่า มึงพูดถูก เอาจริงๆ กูอยากเรียนคณะเนี้ย เพราะเห็นว่ามีคนดังๆจบจากที่นี่กันเยอะ กูเลยหวังว่า ถ้ากูได้อยู่ที่เนี่ย กูจะกลายเป็นคนดังแบบเขาบ้าง มึงว่ามันงี่เง่าเปล่าวะ ถ้าคนเราจะอยากเรียนมหาลัยด้วยเหตุผลแบบเนี้ย ไม่เงี้ยวเลยลูก เขาก็ทำกันเยอะแยะ ไม่หรอก ถ้าคิดด้วยมาตรฐานกับคนอย่างมึงเลยนะ กูไม่งี่เง่าหรอก อันนี้แรง มึงชมหรือด่ากู อัน วะเนี่ย นี้แรง อันนี้ไม่ได้เรื่องความจริง แต่กูเชื่อนะว่าสักวันมึงต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงอะกูไม่รู้ดิ เซนส์กูมันบอกอะ เซ็นอะไร สรุป มึงจะเลิกวิ่งจริงๆแล้วใช่ปะ ตอนเด็กๆอะที่กูวิ่งเพราะกูเรียนไม่เก่งเว้ย กูเลยต้องเป็นนักวิ่ง แล้วพอกูวิ่งได้กูเลยวิ่งมาตลอด แต่ตอนเนี้ยกูต้องเลือกทางที่กูชอบจริงๆแล้วว่ะ มึงก็หาเจอแล้วนี่ คือตีเสลดให้กองถ่ายอะ มึงไม่ได้อยากเรียนนิเทศเพราะมึงได้ตีเสลดหรอกกูรู้ มึงเป็นคนเขียนบทความในหนังสือรุ่น มึงเขียนดีนะ นี่อ่านตอนต้นใช่ไหม ใช้ชีวิตวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็มีความหวังกับอนาคตดีกว่า มึงคิดเหมือนกันปะจริงๆ เราแค่ใช้ชีวิตของเราไป เดี๋ยวอนาคตก็จัดสรรสิ่งที่เหมาะสมให้เราเองอะ อืม มึงพูดอะไรของมึงวะ พอจะเป็นนักเขียนเข้าหน่อยก็ใหญ่เลยนะ
สัตว์ คือมันก็ใช่นะ แต่มันต้องเป็นคนที่มีความฝันไงมันต้องรู้ตัวเองทำอะไรก่อนแล้วทำไปก่อนให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวอนาคตก็จะจัดสรรมาเอง แต่ถ้ามันเป็นคนเคว้งเคว้งอ่ะมันก็จะจัดสรรความเคว้งเคว้งมาให้อยู่ไง โอ้ย EP นี้มาทุกคู่เลยเว้ย ผมคิดถูกแล้วจริงๆที่ไม่รับตำแหน่งหัวหน้า ผมต้องทำนู่นนี่นั่นหลังจากสอนเสร็จอีก ชีวิตที่ผมต้องการก็คือชีวิตที่มี work life balance ได้กินข้าวร้านประจำกับแฟน ได้ทำกิจกรรมกับตัวเอง นี่ผมจะไปเรียนโยคะด้วยนะ คุณเนี่ยนะจะเรียนโยคะ เพราะคนส่วนใหญ่ที่เขามีเวลาเขาทำกันอะหรือว่าผมจะไปหัดปีนผา เอาเป็นว่า ผมไม่เอาเวลาในชีวิตของผมส่วนใหญ่ไปทำงานหรอก คิดได้แบบนั้นก็ดี เราจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน แต่เอาจริงๆนะตำแหน่งหัวหน้าก็ไม่ได้หมายความว่าจะก้าวหน้า บางทีอะวางรับผิดชอบมากขึ้น แล้วผู้ใหญ่ก็ไม่เห็นจะสนใจอะไรเลย ไอ้ตำแหน่งใหญ่ๆอะมันเป็นกับดักของความสำเร็จตำแหน่งผู้น้อยอะยังมีความสุขมากกว่าอีก คำพูดอย่างนี้คือกำกลัวหรือว่าไม่กล้าเป็น ไม่ใช่ความไม่อยากเป็นแล้วแหละ จริง ๆ คุณอยากได้ตำแหน่งหัวหน้าหมวดคณิตใช่ไหมครับ แต่แค่ตอนเนี้ยคุณกำลังเสียดายที่ปฏิเสธไป บ้า คุณเอาอะไรมาพูดอะ ใช่ หาเหตุผลอื่นมากลบว่าสิ่งตัวเองเลือกถูก ตอ แล้ น ว แรก ผมก็คิดว่าผมคิดถูก แต่เรื่องนี้มันก็ยังกวนใจผมอยู่อะจริง ๆ แล้วผมก็แค่กลัว กลัวว่า ผมจะทำได้ไม่ดีเท่าความคาดหวังของคนอื่น ผมก็แค่กลัวว่า พอถึงจุดหนึ่งที่ผมรับตำแหน่งนี้แล้ว ผมรู้ความจริงว่าผมไม่คู่ควรกับมันเลย หรือไม่ คุณก็อาจจะพบว่า คุณทำมันได้ดีก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งมองว่าอนาคตมันจะเลวร้ายสิผมว่ามันต้องมีเหตุผลสักอย่างแหละที่ทำให้ผอเขามั่นใจในตัวคุณ ทีนี้ก็เหลือแค่ตัวคุณนั่นแหละ มั่นใจตัวเองหรือเปล่า ที่ต้องมั่นใจในตัวเองได้แล้วนะครับ เจน Y เนี่ยเป็นเจนที่แบบว่า แต่ถ้าคุณต้องการกำลังใจแล้วก็ ผมมีให้คุณเสมอนะ มันชอบ pressure คนอื่นอ่ะ มันชอบให้คนอื่นแบบมีความสุขอ่ะกลัวคนอื่นจะรู้สึกแย่กับเราอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเจน Y โอเค กดดันตัวเอง งั้นเดี๋ยวผมโทรกลับหาผอเลยนะ ผมโทรตอนนี้หรือว่าพรุ่งนี้ดีอ่ะ ตอนนี้เลยก็ได้พูดเลย ผมกดโทรนะ อ่ะโอ้โหจะจบอยู่เหรอ EP หน้าลูก ช่วยเคลียร์กันให้มันจบหน่อยแล้ว มอน เราขอโทษ ที่ไม่ได้บอกมอนเรื่องสอบติดคือเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่า ยังไงคะแนนเราก็เข้าที่เดียวกับมอนไม่ได้ คะแนนวิศวะที่นั่นสูงมาก แต่พอเราสอบตรงได้ที่เชียงใหม่ เราก็เลยคิดว่า เราไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ ถ้าไม่จับได้เอง คิมคิดจะบอกเราตอนไหนอะ เอาตรงๆเลยนะ ไม่ คือ รู้ เราไม่รู้เลยอะเราไม่กล้าพูด เ
แล้วกลัวว่าม่อนจะบอกเลิกเรา ที่ผ่านมา กังวลเรื่องนี้เหรอ ก็แล้วกลัวว่าม่อนจะเลิกกับเราเพราะเราต้องไกลกันนะโอเค เราก็ไม่ควรจะปิดบังม่อนจริงๆนั่นแหละ ถ้าม่อนจะเลิกกับเรา เราก็คงต้องยอมรับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ถ้าจะเลิกก็ปล่อยให้เป็นเรื่องอนาคต เห็นว่าเราเป็นคนไม่มั่นคงขนาดนั้นเลยเหรอ แค่ต้องอยู่ไกลกันเอง คิดว่าจะทำให้เราถอดใจได้เหรอ ไม่รู้หรอก บอกไม่ได้ หน้าตาเธอก็น่ารัก มีคนที่หล่อกว่า เห็นหมายความว่า มันจะไม่เป็นปัญหาใช่ไหม ถ้าเราเรียนกันคนละที่ ถ้าคิมโอเค เราก็โอเคเหมือนกันนะ อยากกินแกล้งมากเลยอะน่ารักน่ารัก แม่มา ฉันว่าอ๋อโอเคนึกว่าแม่จะมา 18 วันก่อนปิดเทอม ติดจุฬาสาธุ เขียนไว้อะไรจ้ะขออ่านหน่อยนะขอเพื่อนหน่อยนะ ขอบคุณที่ทำให้ชีวิตมปลายของกูมีความหมายและน่าจดจำนะจ๊ะ นี่ เช่นไง ผลสัมภาษณ์มึงออกหรือยังอะออกละ ติดไหมอะติด เชี่ย ติดนี่ มันไม่ยากหรอวะถ้าแค่เป็นการเตรียมสอบอะเนาะ จ่ายเงินก็ได้เรียนอะ เก่งมากนะมึงโคตรเก่งอ่ะ ขอบคุณมากนะมึง มึงเก่งที่สุดในโลกแล้วอ่ะ มึงเก่งมากๆเลย มึงโคตรเก่งเลยอ่ะ คือคำนี้ทลายกำแพงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า และเรื่องราวของผมกับเพื่อนๆ ก็มาถึงตอนจบแล้ว ส่วนมาก long distance relationship ไม่รอดกันเลยนะ เราจะไม่ปล่อยมึงม่อนเด็ดขาด ถึงจะอยู่ไกลกันแค่ไหนก็เถอะ กูอาจจะยอมแพ้กับหลายเรื่องในชีวิตนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องมึงอ่ะ กูไม่ยอมแพ้แน่นอน มาติดตามกันนะครับ ว่าบทสรุปความรักของพวกเราจะเป็นยังไง อ่ะโอเค รอไปดูตอนจบกันนะครับผมกับเรื่องนี้ Boys in Love เปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรักนะครับ อาทิตย์หน้าไปดูตอนสุดท้ายกันในโรงภาพยนตร์เนาะพี่แฮมน่าจะไปสปอร์ตเต็มที่เรื่องนี้ชอบมากนะเดี๋ยวเขาใครไปก็เจอกันแล้วกันนะครับผมในงานเนาะโอเคอ่ะ Boys in Love แล้วผมหัวจะเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก EP นี้มันคือพูดถึงการที่ช่วงวัยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงมันมีบททดสอบในชีวิตเข้ามาช่วงเหี่ยวเลี้ยวหัวต่อนี่แหละระหว่างม.6 เป็นมหาลัยเนี่ยมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเราสเต็ปหนึ่งที่เป็นสเต็ปใหญ่ๆในชีวิตนะฮะก็พ
พอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นแต่ละคนมันไปในเส้นทางที่ไม่เหมือนกันมันมีความฝันที่ไม่เหมือนกันมันมีหนทางชีวิตที่ไม่เหมือนกันมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเมื่อมีความสัมพันธ์ต่อกันมันก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะฮะซึ่ง EP นี้อธิบายทุกคู่เลยนะครับในเรื่องของสเต็ปชีวิตที่ต้องก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะแล้วก็มันจะมีความละไมคล้ายกันบางอย่างควรจะเกิดกับคู่นี้ไปเกิดกับอีกคู่หนึ่งนะฮะอย่างเช่นเราไม่เคยคิดว่าความสัมพันธ์ที่มันดูแบบรักกันมากๆเลยนะครับผมมันจะมีผลกับความสัมพันธ์ของคู่นี้ได้อย่างตัวของคิมกับม่อนอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าการที่มันก็มีปัจจัยมาทำให้ความสัมพันธ์นั้นที่มันมีแนบแน่นกันขนาดนี้มันต้องแตกออกจากกันโดยการที่อีกคนหนึ่งมันต้องไปเรียนที่ต่างจังหวัดไปเรียนเชียงใหม่นะครับอีกคนหนึ่งก็อยู่กรุงเทพ long distance relationship ถามว่ามีผลไหมมีผลเยอะนะครับเราชอบประโยชน์หนึ่งมากๆใน EP นี้ที่พูดถึงการที่บอกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดเขาเปิดมาตั้งแต่ต้นแล้วเนาะแล้วก็ปล่อยให้อนาคตเป็นแล้วก็มีทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ตั้งความหวังไว้ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นคือหมายความว่าทำไปก่อนวันนี้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวอนาคตมันจะเรียกหาเราเองเดี๋ยวอนาคตมันจะวิ่งมาหาเราเองเดี๋ยวโอกาสที่เข้ามามันจะวิ่งมาตอบรับในสิ่งที่เราทำในวันนี้เองสิ่งเนี้ยใช่มากๆแล้วมันเป็นสิ่งที่มันบอกทุกอย่างเลยว่าเวลาคุณทำอะไรในวันนี้มันจะเป็นตัวกำหนดของอนาคตของคุณในไม่ช้าแหละเพราะอนาคตจะวิ่งเข้าหาคุณหากคุณตั้งใจทำอย่างเต็มที่ถ้าอนาคตมันเห็นอนาคตก็จะวิ่งเข้าหาคุณเองโอกาสจะวิ่งเข้าหาคุณเองพอโอกาสวิ่งเข้ามาถ้าคุณไม่พร้อมรับเพราะคุณทำวันนี้ได้ไม่เต็มที่คุณก็ไม่สามารถที่จะไปต่อในอนาคตได้อยู่ดีในแบบที่คุณตั้งใจไว้เพราะฉะนั้นมันถึงไม่ใช่เป็นการวางว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไรหรือตัวเองต้องเป็นอะไรมันไม่มีทางจะรู้ได้ว่าอนาคตจะเป็นอะไรแต่มันคือการที่เราทำวันนี้ดีที่สุดและไปคาดหวังดีกว่าว่าเฮ้ยอนาคตมันจะตอบรับเราแบบไหนอันนั้นแหละคือสิ่งที่เรื่องพยายามจะบอกนะครับผมแต่ในมุมของพี่แฮมเนี่ยก็จะมองว่าประโยชน์เนี่ยมันโอเคแหละมันถูกต้องแต่ในความที่มันก็มีจุดโหว่ของมันเหมือนกันหมายความว่าถ้าคุณจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วอ่ะคุณจะทำอะไรให้ดีที่สุดล่ะถูกปะคุณจะมีความสุขกับมันแบบมีความสุขในปัจจุบันและความสุขของปัจจุบันของคุณคือแบบไหนอ่ะที่มันคือทำดีที่สุดแล้วอ่ะนอนไปวันๆเล่นไปวันๆฟุ้งซ่านไปวันๆหรือคุณจะทำอะไรที่รู้สึกว่าฉันทำแล้วรู้สึกว่าฉันมีความสุขกับมันถ้าความสุขคือการนอนล่ะอนาคตของคุณจะคือติดเตียงหรือเปล่าถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะมันถึงบอกว่าประโยชน์เนี่ยมันสวยก็จริงนะแต่มันก็มีจุดบอดของมันคือมันต้องสำหรับคนที่รู้ว่าวันนี้ฉันจะทำอะไรมันหมายความว่าวันนี้ถ้าฉันจะรู้ว่าฉันอยากจะเรียนคณะนิเทศฉันชอบอะไรถ้าฉันชอบอะฉันเรียนไปเถอะโดยไม่ต้องหวังว่าฉันจะเป็นใครในอนาคตถ้าเราไม่รู้เนาะทำให้มันดีที่สุดก่อนเดี๋ยวอนาคตจะเรียกหาเราเองอันนี้ถูกต้องซึ่งอันนี้มันเกิดกับคู่ของเปอร์กับตานั่นคือตัวของเปอร์เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าฉันไม่เอาอะไรฉันไม่เอาวิ่งแล้วแต่ฉันยังไม่รู้ว่าฉันชอบนิเทศหรือเปล่าแต่ฉันชอบตีสเลดอันนี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ฉันชอบฉันอยากทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุดฉันอยากจะลองทำมันดูสักครั้งหนึ่งฉันอยากจะลองทำมันดูอีกสักตั้งหนึ่งพอทำมันเต็มที่แล้วจนมีโอกาสได้ไปตีสเลดจนโอกาสกำกับภาพยนตร์หยิบกล้องถ้าคุณมีผลงานที่ดีโอกาสมันจะวิ่งเข้าหาคุณเองและนั่นแหละคืออนาคตของคุณโดยที่คุณไม่ได้มองไปที่อนาคตก่อนเนาะให้เราเหนื่อยขณะที่ตัวละครอย่างต้าไม่ใช่ต้ามองที่อนาคตก่อนว่าฉันอยากจะเป็นคนดังเหมือนรุ่นพี่แต่ฉันไม่รู้หรอกว่าการเป็นคนดังเหมือนรุ่นพี่มันมี process อะไรก่อนหน้านั้นแต่ฉันรู้ว่าเรียนคณะเนี่ยคนส่วนใหญ่เป็นคนดังอันนั้นมันคือการที่อยากจะเป็นเหมือนเขาเพื่อแล้วเอาเหตุผลนั้นมาเป็นการเรียนในปัจจุบันจนสุดท้ายมันก็เกิดความเคว้งไปชั่วขณะหนึ่งว่าแล้วฉันจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดได้ยังไงเพราะฉันไม่รู้เลยว่าดีที่สุดของฉันคืออะไรหรือฉันจะเป็นวันนั้นได้ยังไงจนตัวของเปอร์ก็ต้องมาบอกว่าเฮ้ยเธอเป็นได้ฉันเชื่อว่าฉันมีเซนส์แรงนะว่าเธอจะเป็นคนที่ดังที่สุดคนหนึ่งได้เหมือนกันทั้งหมดทั้งมวลแหละมันคือการจะบอกว่าตัวต้าเองคิดแบบนี้ถูกไหมถ้าฉันจะเรียนคณะหนึ่งเพื่อที่จะเพราะว่าฉันเห็นว่าคณะนี้มีคนดังเรียนเยอะไม่ผิดเลยมันไม่ผิดด้วยซ้ำแล้วทำให้ถ้าความชอบของคุณคือเฮ้ยฉันมาเรียนเพราะว่าฉันอยากจะเป็นเหมือนเขามันมีเขาเป็นไอดอลมันก็เป็นความชอบรูปแบบนึงเหมือนกันถ้าให้คุณรู้สึกว่าฉันจะทำมันที่ดีที่สุดเพื่อจะเป็นเหมือนเขาได้นั่นแหละมันเริ่มเข้าใกล้สู่การเป็นดาราหรือคนที่โด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะคุณก็รู้สึกว่าฉันเรียนขนาดนี้ฉันรู้สึกว่าฉันจะมีความเป็นรุ่นพี่ที่ดังๆได้และฉันต้องทำยังไงถึงจะเป็นรุ่นพี่ดังได้มันก็จะมีทำจนมันเอาโอกาสเข้ามาอยู่ดีนะฮะแต่ถามพอถึงบอกว่าการมีเหตุผลของการที่คุณทำเพราะความชอบกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันยังไปต่อได้ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณชอบแล้วคุณทำเพื่ออะไรต่างกันนะครับผมต่างกันกับกิจกับเชนเนี่ยเชนยังไม่รู้ตัวว่าจะเรียนอะไรกันแน่เหมือนจะเรียนคณะวิทยาศาสตร์แต่ก็ยังไม่รู้ว่าวิทยาศาสตร์แบบไหนยังไม่รู้เลยว่าจะไปทางอะไรจะเรียนอะไรแต่มันก็จะเป็นอีกวิธีนึงสำหรับคนที่ไม่รู้เลยนั่นคือเรียนในสิ่งที่ตัวเองถนัด
เพราะสิ่งที่ถนัดจะทำให้ตัวเองเรียนแล้วสนุกขึ้นเรียนแล้วชอบง่ายขึ้นเรียนแล้วเก็ตง่ายขึ้นและสิ่งที่ถนัดมันก็อาจจะกลายเป็นมันก็จะเป็นปัจจัยที่ดึงดูดอนาคตมาให้คุณเองในสิ่งที่คุณถนัดแต่มันจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบนะมันจะเกิดวิกฤตตอนโตขึ้นไปอีกว่าคุณกำลังทำสิ่งที่ไม่ถนัดแล้วได้ปัจจัยได้เงินหรือได้อะไรบางอย่างมาเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนแต่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณชอบคุณจะทนทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบแต่คุณถนัดไปได้ตลอดหรือเปล่าอันเนี้ยก็ต้องถามกับตัวเองเหมือนกันแต่ขณะที่ตัวของกิจเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนว่าฉันชอบแอนิเมชันแต่มันมีความรักมาเกี่ยวข้องแล้วคือฉันอยากจะไปเมืองนอกแหละแต่มันก็รู้สึกว่าไม่อยากจะห่างกันเลยเพราะรู้ว่า long distance relationship มันยากนะครับผมเขาก็รู้สึกว่าแล้วความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไงรวมถึงตัวเองเขาก็กลัวตัวเองว่าตัวเองไม่เก่งพอที่จะอยู่ตรงจุดนั้นตัวเองไม่ได้คนที่เก่งภาษาอังกฤษกลัวว่าจะไปไม่รอดกลัวจะถูกทิ้งเคว้งไว้ตรงนั้นมันเลยทำให้เขาสับสนไปหมดเลยเพราะนั่นมันเกิดจากการที่ว่าเขาชอบนะรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรด้วยแต่เขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปแล้วเขาจะเลือกถูกเลือกผิดมันคล้ายๆกับกูแทนนะครับผมมันคือการที่เราเอาปัญหาในอนาคตมันเป็นปัญหาในวันนี้อันเนี้ยมันไม่ถูกเพราะถึงคุณจะไม่รู้ว่าคุณจะชอบอะไรหรือเปล่าคุณจะทำวันนี้ที่ดีที่สุดหรือเปล่าเพื่ออนาคตที่คุณคาดหวังแต่สุดท้ายแล้วการที่คุณรู้คุณชอบอะไรแล้วคุณรู้ปัญหาคืออะไรในวันนี้คุณแก้ปัญหาในวันนี้ก่อนแล้วคุณค่อยไปแก้ปัญหาถัดไปหากคุณเอาทุกปัญหามาเรียงร้อยเป็นปัญหาเดียวกันมันแก้ไม่ตกหรอกครับมันจะกลายเป็นเธอนึกถึงกระดาษที่มันทับกันหนากันไกลมันตัดไม่ขาดนะครับผมแต่ถ้าคุณค่อยๆพลิกออกมาแล้วตัดทีละท่อนมันจะขาดออกจากกันนะเพราะฉะนั้นมันคือการที่ถ้าคุณเอาปัญหามารวมกันมันยากแล้วคุณแก้ทีละเรื่องคุณคิดไปทีละเรื่องเราว่านั่นแหละคือการทำปัจจุบันทำตอนนี้ให้ดีที่สุดแล้วปล่อยให้อนาคตเป็นตัวจัดสรรหรือเมื่อเราทำวันนี้แอคชั่นไปแล้วผลจะตามมาจากการแอคชั่นของเราเองแล้วเราค่อยแก้มันทีละเรื่องต่อไปอย่าไปตีโพยตีพายหรือเอาทั้งหมดมารวมกันเป็นวันนี้ก่อนทั้งที่มันยังไม่เกิดซึ่งคล้ายๆกับตัวต้าเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละวันนี้มันทำให้บทเรียนของซีรีส์ตอนนี้มันคือการที่จะมีอีกคนหนึ่งเป็นพาร์ทเนอร์ของเขาในการที่จะบอกเขาว่าเฮ้ยฉันอยู่ข้างๆเธอนะแต่ตอนจบเราไม่แน่ใจกับกิจกับเชนเหมือนกันตอนที่กิจบอกว่าติดแล้วแล้วตัวของเชนบอกว่าเฮ้ยเธอเก่งที่สุดในโลกเลยแล้วมันมีเสียงจังหวะวุ้งขึ้นมาเราเลยไม่แน่ใจว่ามันแบบโอเคหรือไม่โอเคสำหรับความรู้สึกของกิจนะว่ากิจเขาโอเคไหมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้หรือเขาไม่โอเคอันนี้ต้องรอดู EP หน้านะครับผมอีกคู่หนึ่งที่เห็นได้ชัดๆนะครับผมนั่นคือตัวของคิมกับม่อนที่บอกว่าคนนึงจะไปเรียนทางไกลเนาะความสัมพันธ์ของเขากลายเป็นเรื่องของการที่ระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเขาก็ยังคุยเหมือนเดิมว่าไม่เป็นไรเราเชื่อว่าเราจะมั่นคงเราเชื่อว่าทำมันที่ดีที่สุดอันนี้ก็เป็นเหมือนกันที่ในแง่ของการเรียนไม่สนใจแล้วแต่สนใจเรื่องความสัมพันธ์ว่าความสัมพันธ์มันจะไปได้รอดไหมกับการที่ความสัมพันธ์ที่ต้องอยู่ไกลกันนะฮะแล้วเขาก็ให้คำมั่นสัญญาว่าฉันจะแน่นอนฉันจะไปรอดแน่นอนเธอเห็นว่าฉันเป็นคนยังไงฉันเป็นคนแบบนี้ฉันเป็นคนที่แบบว่าเชื่อมั่นใจได้นะนู่นนี่นั่นเนาะซึ่งอันนี้คือการพูดในสิ่งที่ทำวันนี้ดีที่สุดโดยที่ไม่ได้คิดถึงอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรนะแต่มันก็เป็นการชะล่าใจต่ออนาคตเกินไปว่ามันจะไม่เกิดเลยการที่กลัวว่าจะเลิกกันก็ถือว่าถูกแต่สุดท้ายแล้วความรักความสัมพันธ์การที่มันห่างไกลกันมันก็เป็นปัญหาจริงๆเพราะอะไรเพราะว่าคุณกำลังพูดในสิ่งว่าคุณว่าจะทำได้แต่ว่าวันหนึ่งคุณเจอคนที่หลอกอีกคนหนึ่งมาจีบคุณคุณอาจจะเผลอไผลก็ได้แล้วคุณก็รู้สึกว่าฉันก็อยู่ห่างกับแฟนเรามันก็โอกาสเผลอไผลได้มากกว่าปกติเข้าไปอีกนะฮะซึ่งตรงนี้มันคือสิ่งที่อนาคตมันยังไม่จัดสรรมาให้เราเนาะเลยไม่รับรู้อยู่ที่ตัวเราทำวันนี้จะทำชีวิตของตัวเราจะเป็นยังไงก่อนพอมันเป็นแบบนี้มันเลยกลายเป็นว่าควรคิดหรือไม่ควรคิดกับอนาคตดีในเรื่องของความรักเพราะมันมีผลต่อแอคชั่นนะครับหมายความว่าถ้าสมมติวันนี้คู่คิมกับม่อนบอกว่าฉันยังไม่คิดถึงเรื่องความรักเลยกันในอนาคตว่ามันจะออกมาเป็นด้านไม่ดีฉันก็คิดถึงในด้านดีๆไปก่อนพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันทำให้พอเขาไม่ได้มองในด้านไม่ดีเขาก็จะไม่ได้ป้องกันว่าเขาต้องป้องกันอะไรอันนี้พี่แอมจะบอกว่าเห็นไหมว่าการที่คุณปล่อยตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันมากจนเกินไปโดยที่คุณไม่สนใจอนาคตหรือคุณไม่เอาอนาคตมาเป็นข้อที่เอาไว้ตั้งเพื่อให้เราได้เรียนรู้จากการที่หากเกิดสิ่งนั้นขึ้นมาในอนาคตในด้านที่ไม่ดีคุณจะแก้ไขมันยังไงมีแผนสำรองเอาไว้อันนั้นแหละคือสิ่งที่อนาคตจะให้เราได้ในวันนี้นะก็คือการที่เราคิดไปก่อนในด้านลบแต่อย่าเอาด้านลบมาทำให้เราปิดกั้นโอกาสของเราในวันนี้แต่เอาด้านลบนั้นมาเป็นเครื่องสำหรับเป็นแบบแบ็กอัพแพลนหรือแผนสำรองว่าหากเกิดสิ่งนั้นขึ้นมาเราจะแก้ยังไงค่อยไปคิดตอนนั้นก็ได้แต่ก็คิดไว้ก่อนล่วงหน้าว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย1 2 3 4ทำอะไรพอถึงวันจริงๆที่มันเกิดเราจะได้รู้ว่าเรามีอะไรบ้างในมือที่จะทำได้อันนี้คือเทคนิคอย่างนึงในการที่รู้สึกว่ามันก็คือการที่อนาคตก็ต้องแคร์เหมือนกัน
ซึ่งอันเนี้ยเห็นชัดที่สุดกับในคู่ไหนครับนั่นก็คือคู่ของครูแทนกับคุณนัทนั่นเองครูแทนเนี่ยอนาคตวิ่งเข้าหาแล้วโอกาสวิ่งเข้าหาแล้วแต่ไม่พร้อมรับด้วยตัวเองด้วยนะเพราะรู้สึกว่าตัวเองอยากแค่เปลี่ยนห้องน่ารักเนาะแบบเป็นอาจารย์แค่เปลี่ยนห้องถ้าจะเปลี่ยนห้องต้องเป็นคณะหัวหน้าหัวหน้าของภาควิชาคณิตศาสตร์ตัวเองอ่ะบอกไปก่อนว่าตัวเองอยากเป็นแค่พนักงานธรรมดาเพราะรู้สึกว่าถ้ารับผิดชอบแล้วมันจะงานหนักขึ้นไม่อยากเป็นคนงานหนักขึ้นอยากจะ work life balance แต่สุดท้ายมันจะรู้สึกว่าตัวเองเสียดายเห็นไหมเพราะอะไรเพราะว่าตัวเองไม่ได้เปลี่ยนห้องตัวเองมีโอกาสที่ใหญ่มากเข้ามาในชีวิตแต่ตัวเองไม่ยอมรับเอาไว้มันจะเหมือนทำไมถึงไม่รับวะถามตัวเองแล้วมันตอบตัวเองไม่ได้แล้วพอมันตอบตัวเองไม่ได้มันจะหาเหตุผลมากบเกลื่อนเองว่าเหตุผลอื่นที่มากบเกลื่อนเช่นพอฉันแบบทำมาฉันอยากได้เวอร์ลับเวลาฉันเลยไม่ทำฉันทำแบบฉันแบบว่าไม่เป็นหรอกเป็นแล้วภาระเยอะนู่นนี่นั่นนะฮะผมคือมันการละเหตุผลในการเลือกผิดของตัวเองอ่ะซึ่งแบบนี้มันไม่ดีนะครับเพราะอะไรไหมเพราะสุดท้ายมันต่อไปมันจะกลายเป็นติดนิสัยนะหลายคนเป็นพี่แฮมยังเคยก็เป็นเหมือนกันนะพี่แฮมว่าบางครั้งหมายความว่าพอเรารู้สึกว่าเราเอาอนาคตมาเป็นตัวปัญหากับเรานั่นคือเราไม่กล้าไปหาอนาคตไม่กล้ารับโอกาสเราจะมองแต่ความว่าเราอยู่ได้แค่จุดไหนมันเป็นการกดตัวเราลงไปครับมันทำให้เราไม่พัฒนาหรือเติบโตหรือมีเราปลดล็อกสกิลที่มันสูงกว่านั้นได้เพราะเรารู้สึกว่าเราพอแค่นี้เราไปถึงขั้นนั้นไม่ได้หรอกเราอยู่แค่นี้เถอะมันคือการกดตัวเองเกินไปฮะอันนี้คือเป็นปัญหาเหมือนกันถ้ามันเกิดจากการที่โอกาสเข้ามาแล้วเราไม่ยอมเลือกแล้วเรามากดดันตัวเองว่าให้เหตุผลกับมันว่าที่เราไม่เลือกเพราะอะไรมันเหมือนจะดูดีนะครับผมแต่มันกลายว่ามันการให้เหตุผลที่มันเป็นอะไรที่มันคาอยู่ในใจอ่ะเพราะว่าเรากำลังหาเหตุผลมากบเกลื่อนความรู้สึกในใจเราจริงๆลึกๆอยากเป็นหัวหน้าแต่ก็กลัวจะทำไม่ได้ไงก็เลยหาเหตุผลอื่นมากรบมันใช้หลักการเดียวกันเลยครับคนที่แบบอย่างเช่นพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งไงสมมติมีโอกาสเข้ามาว่าคุณจะทำงานบริษัทเมืองนอกแต่คุณไม่กล้าทำเลยเพราะว่าเขาไม่ติดต่อเราแต่เราพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งอ่ะกลัวว่าไปทำแล้วจะแบบไม่ดีทำแล้วพังอะไรเงี้ยก็เลยไม่เอาดีกว่านะครับผมไม่รับดีกว่าแล้วก็มาพอไม่รับปุ๊บก็รู้สึกเสียดายว่าบริษัทเมืองนอกติดต่อฉันมาทำไมฉันถึงไม่ไปนะเงินเดือนตั้งเยอะแต่ไม่หรอกเพราะว่าถ้าไปแล้วว่าฉันก็จะมีเวิร์กไลฟ์บาลานซ์ไงโหอยู่เมืองนอกต้องมันกำลังหาเหตุผลมาเพื่อบลัฟตัวเองครับให้ตัวเองมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็นตอนนี้ให้ได้มากที่สุดมันคือวิธีการโปรเทคของสมองของเราว่าไม่ให้เราแบบว่ารู้สึกแพนิคมากจนเกินไปโดยการที่สร้างภาพหลอกๆอะไรบางอย่างขึ้นมานะว่าชีวิตเราเป็นแบบนี้นะ1 2 3 4นั่นแหละสมควรกับเราแล้วไอ้ตรงนี้แหละครับโหเป็นเพดานตัวเองเป็นเพดานแบบชั้นดีเลยที่ทำให้เรามันทะลุขึ้นไปไม่ได้เพราะเราจะกดตัวเองไว้เสมอว่าเราทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกมันยากเกินไปเราทำแบบนั้นไม่ได้หรอกมันไม่ใช่ตัวเราทางที่จริงเป็นเหตุผลที่เราสร้างและประดิษฐ์มันขึ้นมานะไม่ใช่เหตุผลแท้จริงว่าไม่ได้เพราะอะไรอันนี้แหละคือสิ่งที่เป็นปัญหามากๆแล้วสุดท้ายครูแทนก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าผมต้องคนตอบรับเพราะว่าคุณนัทจับสังเกตออกแล้วไงว่าสิ่งที่ครูแทนพูดมันคืออยากได้แต่แค่เธอหาเหตุผลอื่นมากบเกลื่อนงั้นถ้าอยากได้ก็โทรบอกผอเลยเพราะฉะนั้นน่ะคุณอย่าไปกังวลมาก่อนสิว่าคุณจะทำไม่ดีเพราะมันอาจจะกลายเป็นอนาคตที่ดีของคุณก็ได้และช่วงกว่าเดิมก็ได้ถูกปะเพราะฉะนั้นก็คือรับมาก่อนนะครับผมมีโอกาสตัดสินใจอยู่แล้วนะถ้าสมมติมันแบบมันมีอะไรที่มันยากกว่าเดิมหรือผิดแปลกไปจากเดิมเพราะฉะนั้นเราว่าสิ่งที่คนนัทพูดก็คือถูกต้องว่าครูแทนรับไปเถอะผู้ใหญ่เขาคงเห็นโอกาสอะไรบางอย่างหรือเขาเห็นว่าคุณเก่งอะไรเขาถึงเลือกคุณไม่ได้เขาไปเลือกคนอื่นแล้วถูกไหมเอาว่าอันนี้ก็คือ4คู่ที่พูดถึงเรื่องแบบความสัมพันธ์ของหัวเลี้ยวหัวต่อว่าความสัมพันธ์มันเป็นช่วงรอยต่อมันจะรักษากันยังไงนะและเป็น4ปัญหาของคู่เลยเวลาเกิดเรื่องรอยต่อนั่นคือเมื่ออีกคนนึงตำแหน่งสูงขึ้นเมื่ออีกคนนึงก้าวไปสู่อีกขั้นนึงเมื่อเกิดความห่างกันของตำแหน่งคนนึงเป็นหัวหน้าคณะภาควิชาตัวของคณิตศาสตร์ละแล้วความสัมพันธ์มันจะไปต่อไหวไหมถ้าคนนึงทำงานเยอะกว่าอีกคนนึงอันนี้คือความไม่บาลานซ์กันนะครับผมของสภาวะหรือสเตตัสในอาชีพของเขามีผลต่อความรักอันนี้ข้อที่1ข้อที่2เปิดกับตาครับผมเปิดกับตาก็คือพูดถึงการที่ว่าฉันอยากจะเรียนตามเพื่อนถ้าฉันอยากจะเรียนตามเพื่อนเพื่อนจะเรียนตามฉันหรือเปล่าและฉันจะเรียนตามเพื่อนได้ไหมนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันคือการที่เรื่องพยายามจะบอกว่าความสัมพันธ์มันสามารถที่จะ break ได้หรือมันแตกได้นะหากเราโฟกัสของการที่ต้องตัวติดกันมากจนเกินไปอันที่3นะครับผมเมื่อพูดถึงตัวติดก็ต้องพูดถึงการห่างกันนั่นคือปัญหาความรักมันเกิดได้ก็ต่ออีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ความรักมันห่างกันจนเกินไปนะครับผมอันนี้ก็เกิดได้นะทำให้ความสัมพันธ์มันแตกแยกไปได้แต่อันสุดท้ายคือเมื่อคนหนึ่งเขามีอนาคตที่แตกต่างจากเราเขามีเส้นทางในชีวิตของเขาแล้วมันพูดถึงว่าเส้นทางนั้นมันทำให้เราไม่บรรจบกันน่ะ
คล้ายๆกับ long distance เหมือนกันแต่มันคือความฝันที่คนละแบบกันนะมันจะเป็นปัญหาต่อความสัมพันธ์หรือเปล่านั่นคือกิจกับเชนแล้วว่านี่คือ4ที่เขาจะบอกว่าแต่ละความสัมพันธ์มันมีรูปแบบปัญหาที่แตกต่างกันแล้วมันก็มีเหตุผลให้แต่ละความสัมพันธ์มันทำให้คนแต่ละคนมองและคิดไม่เหมือนกันในเรื่องเฉพาะคู่เขาก็ไม่คิดต่างกันแล้วอ่ะเหมือนกับตอนที่ม่อนมาเคลียร์กับคิมอ่ะม่อนก็ไม่ได้คิดว่าคิมแบบม่อนก็ไม่ได้คิดว่าคิมจะไม่บอกเขาก็บอกว่าสัญญากันว่าจะบอกทุกเรื่องแล้วม่อนก็เลยโกรธมากๆแต่คิมเองก็รู้สึกว่าฉันอยากจะบอกเธอมากเลยแต่ฉันก็กลัวเหมือนกันกลัวจะเสียเธอไปคือต่างคนต่างมีเหตุผลเบื้องหลังที่มันคนละแบบกันอันนั้นก็คือกลายเป็นว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาก็ตามอ่ะสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาที่2คนคุยกันอ่ะไม่งั้นสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นว่าต่างคนก็ต่างเบรกไปในความคิดของตัวเองจนเกินไปนะเราว่าจริงๆเรื่องนี้มันแอบสอนอะไรเยอะอยู่นะแต่มันก็มาในรูปของความสนุกไงแล้วก็สไตล์ของนี่แหละภาพดีทวีสุขนะครับผมก็ชอบทำอะไรแบบนี้โอเคก็เดี๋ยวรอติดตาม EP หน้าละกันความสัมพันธ์ตอนนี้มันเหมือนกับทุกอย่างจะดูลงตัวหมดแล้วคุณนัทคุณแทนไม่ห่วงแล้วแหละคือรักกันแล้วเปิดต้าจะบอกรักกันหรือเปล่าหรือว่าจะมากกว่านั้นหรือเปล่าแต่คิดว่าคงไม่คงคิดว่าแบบมันแบบคงก็ตีเสียงอย่างนี้ไปเรื่อยๆในระดับมหาลัยนะครับผมส่วนเชนกับกิจเนี่ยเราว่าอันนี้ต้องรอรุนแล้วเพราะเราไม่รู้จริงๆว่าคนเขียนบทจะเขียนให้กิจไปเรียนเมืองนอกมาหรือให้เรียนเมืองไทยอันนี้คือความสำคัญมากๆแต่คิดว่าเชนไปเรียนเมืองนอกไม่ทันแล้วหรือไม่ก็ไม่แน่ก็อาจจะแบบอาจจะมีหนทางให้เชนตามไปก็ได้ต้องรอดูนะครับผมคิมกับม่อนจะประคองความสัมพันธ์ระยะยาวได้อยู่หรือเปล่าประมาณนี้ครับผมกับ Boys in Love ครับผม EP 11วันนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่สื่อทาง Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย